วัสดีทุกท่านกับวันนี้กับผมพบกับคลิปนาหนุยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับผมเป็นแกลลอนนมสดแกลลอน2 ลิตรนะครับที่เราใช้งานแล้วทีเนี้ยหลังจากดื่มหมดแล้วก็จะนำตัวเนี้ยบรรจุภัณฑ์ตัวเนี้ยกลับมาใช้งานกินอีกครั้งครับดีกว่าทิ้งไปนะครับทำของใช้กันนะครับผมโอเคครับติดตามชมนะครับผม